ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตีปั้นเพจนะครับสำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตอนนี้ก็ได้ประกบคู่8ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยอาร์เซนอลนั้นพบศึกหนักนะครับเมื่อประกบคู่ไปพบกับเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกแห่งบุนเดสลีกาเยอรมันครับเรามาชมควันหลงของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับเมื่อเซอร์กิโอคอนไซซาวกุนซือ FC ปอร์โตนั้นเผยคำพูดของมิเกลเดต้ากุนซือของอาร์เซนอลนะครับที่ทำให้ตนไม่พอใจเป็นอย่างมากถึงขนาดไม่จับมือกันเลยนะครับหลังจบเกมนัดที่2ที่อาร์เซนอลเอาชนะ FC ปอร์โตด้วยการดวลจุดโทษตัดสินนะครับแล้วเอาชนะไปได้4-2ทำให้ FC ปอร์โตตกรอบไปอย่างน่าเสียดายนะครับมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลก็เดินมาขอจับมือกับเซอร์กิโอคอนไซซาวกุนซือปอร์โตแต่คอนไซซาวปฏิเสธที่จะจับมือด้วยก่อนที่จะมีการปะทะทางวาจากันอยู่พักใหญ่ซึ่งล่าสุดคอนไซซาวออกมาเปิดเผยสาเหตุว่าอาร์เตต้าหันมาทางมานั่งสำรองของเราระหว่างเกมเขาดูถูกครอบครัวของผมด้วยภาษาสเปนผมคิดว่าอาร์เตต้าควรโฟกัสไปที่การฝึกซ้อมของทีมของเขาผลลัพธ์มันไม่ยุติธรรมทีมของผมต่างหากที่สมควรผ่านเข้ารอบขณะที่มิเกลอาร์เตต้าถูกถามถึงประเด็นดังกล่าวก่อนจะตอบสั้นๆว่าผมไม่มีความเห็นขอบคุณมากๆครับคู่ที่2แอตเลติโกมาดริดจากสเปนพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมันโดยแอตเลติโกมาดริดนะครับทำผลงานในลีกได้ดีทีเดียวครับเมื่อล้างอันดับ4ของตารางลาลิก้าสเปนนะครับเป็นรองแค่เรอัลมาดริดคิโรนาแล้วก็บาร์เซโลนาครับหลังเกมจากรอบที่แล้วที่แอตเลติโกมาดริดเอาชนะจุดโทษอินเตอร์มิลานไปได้3-2นะครับทำให้นายใหญ่อย่างเดียโก้ซิเมโอเน่กับการน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวทั้งนี้ในช่วงท้ายๆของการดวลจุดโทษนั้นซิเมโอเน่ถูกจับภาพได้ว่าหันหลังให้กับสนามตรงข้ามกับคนอื่นๆในทีมที่ยืนลุ้นอยู่และพอลาตาโลมาร์ติเนสดาวยิงอินเตอร์ยิงลูกจุดโทษไม่เข้าจนทำให้แอตมาดริดผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายกุนซือชาวอาร์เจนตินาก็เก็บอาการไม่ไหวจนร้องไห้ออกมาเลยท่ามกลางเสียงเฮอันดังกระหึ่มของแฟนบอลเจ้าถิ่นนะครับขณะที่หลังจากจบเกมไปแล้วนั้นซิเมโอเน่ยอมรับว่าตนไม่ได้ดูการดวลจุดโทษในสนามแม้แต่วินาทีเดียวผมไม่ได้ดูการดวลจุดโทษเลยสำหรับผมแล้วการดูสิ่งนั้นมันไม่ดีกับผมเท่าไหร่ผมตัดสินใจที่จะไม่ดูมันนานสมควรที่จะได้รับช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมแบบนี้แล้วเรามักจะเจอประสบการณ์ที่เลวร้ายกับการดวลจุดโทษวันนี้ผมดูแค่ภาพของแฟนบอลจากจอบนทีวีเท่านั้นเมื่อทีมทำผลงานได้ดีแบบในวันนี้แล้วมันก็มีความหวังมากขึ้นและเราก็สร้างความตื่นเต้นอย่างมากขึ้นมาได้ตอนนี้เราเป็น1ใน8ทีมที่ดีที่สุดของทวีปยุโรปอีกครั้งสิ่งนั้นบ่งบอกถึงสโมสรของเราได้หลายอย่างเลยทีเดียวมาที่ฝั่งคู่แข่งอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมแข่งจากลีกเยอรมันก็ได้ทำผลงานในฤดูกาลนี้ค่อนข้างลุ่มๆดอนๆหลังแข่งไปแล้ว25นัดมีเพียง47แต้มและตามหลังจากฝูงคือเลเวอร์คูเซนอยู่ถึง20คะแนนเลยทีเดียวตอนนี้รั้งอันดับ5ของตารางเจ้าเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ผ่านเข้ารอบมาได้ด้วยการเอาชนะ PSV ไฮโอเฟนโดยได้ประตูจากเจเดนซานโชและมาโกลอยส์ยิงคนละ1เม็ดคู่ที่3เรอัลมาดริดพบแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้น่าสนใจมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมเมื่อเจ้าของแชมป์ยุโรป14สมัยอย่างเรอัลมาดริดทับสลามมาพบกับทีมมหาเศรษฐีอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จากเกาะอังกฤษโดยในรอบ16ทีมมาดูทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างครับหลังเกมที่เอาชนะโคเปนเฮเกนในรอบ16ทีมออปต้าก็ได้ออกเปิดเผยสถิติตัวเลขที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำผลงานได้ตามความคาดหมายในแมตช์นี้ว่าโดยเฉพาะเควินเดบรอยน์ที่ทั้งยิงและทั้งจ่ายบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ยิง3ประตูขึ้นไปใน7นัดติดต่อกันและฟิลโฟเดนจะกลายเป็นนักเตะอังกฤษคนที่25และอายุน้อยที่สุดที่เคยลงเล่นครบ50นัดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยวัยเพียง23ปีกับ261วันนะครับเควินเดบรอยน์เป็นนักเตะคนที่4ที่ยิงอย่างน้อย10ประตูในรอบน็อกเอาท์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนับตั้งแต่ฤดูกาล2019ถึง2020ร่วมกับคาริมเบนเซม่า17ประตูเออร์ลิงฮาแลนด์13ประตูและโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้11ประตูครับนักเตะพรีเมียร์ลีกที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดในปี2024ในทุกรายการคือเควินเดบรอยน์ครับ2ประตูกับ6แอสซิสต์ฟิลโฟเดน6ประตูกับ2แอสซิสต์เดียโก้โซต้า5ประตูกับ3แอสซิสต์คาวินดูเยส4ประตูกับ4แอสซิสต์
และนั่นก็คือเด็กเกร็ดน้อยของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคุณผู้ชมและคู่สุดท้ายของรอบ 8 ทีมนะครับคือปารีสแซงต์แชร์แมงจะพบกับบาร์เซโลนาทีมแกร่งจากสเปนครับผลงานในรอบ 16 ทีมถือว่าเปเชทำได้ดีทีเดียวครับในการบุกไปย้ำแค้นเรอัลโซซิดัดถึงถิ่นโดยคิลิยาน เอเปเป้นั้นเหมาคนเดียวถึง 2 ประตู5 ทีมบุกเชือด 2-1 ในเกมรอบ 16 ทีมสุดท้ายในนัดที่ 2 นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่งผลให้ทีมจากแดนน้ำหอมนั้นผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมด้วยประตูรวม 4-1 ครับจากนั้นกุนซืออย่างหลุยส์ เอนริเก้ก็ได้ออกมาโม้นะครับโดยมั่นใจว่าเปเชมีสิทธิ์ที่จะคว้าถ้วยใหญ่ของยุโรปในสมัยแรกของสโมสรให้ได้โดยได้กล่าวว่าเรายังอยู่และคงไม่มีทีมไหนหวังว่าจะเจอเราในรอบต่อไปไม่ต้องสงสัยว่าทีมนี้ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการสร้างทีมผมชอบทัศนคติของผู้เล่นมากความสามารถในการต่อสู้ของพวกเขาแม้ว่าพวกเขาจะหงุดหงิดแต่ผมก็ชอบความหงุดหงิดนั้นผมไม่สงสัยเลยว่าเราจะดีขึ้นเรื่อยๆเราเป็นทีมที่สร้างโอกาสมากมายและเราต้องการเปิดเกมลุกอยู่เสมอนั่นก็คือคำกล่าวของหลุยส์ เอนริเก้เฮดโค้ชเปเชปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นเองครับมากันที่บาร์เซโลนายักษ์ใหญ่สเปนในรอบ 16 ทีมนั้นเอาชนะนาโปลีจากอิตาลีมาได้ 3-1 ครับและรวมผล 2 นัดก็ชนะไปด้วย 4-2 โดย 3 ประตูของบาร์เซโลนานั้นได้จากเฟอร์มินโลเปสในนาทีที่ 15 ชูอัล คันเชโรในนาทีที่ 17 และโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ในนาทีที่ 83 ครับสำหรับยุคทองของบาร์เซโลนานั้นนะครับเริ่มตั้งแต่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้ามาคุมทีมในปี 2008 ตลอด 4 ปีที่เป๊ปเข้ามาคุมทัพบาร์เซโลนานั้นก็ได้สร้างรากฐานเอาไว้ได้อย่างดีมากมายโดยอดีตกัปตันทีมบาร์เซโลนาพาทีมคว้าแชมป์ลีก 3 สมัยแชมป์ยุโรป 2 สมัยและโคปาเดลเรย์ 2 สมัยด้วยกันครับสิ่งที่เป๊ปทำให้บาร์ซ่านั้นยิ่งใหญ่มากคือสไตล์การเล่นแบบติกิตาก้าหรือเป็นสไตล์การเล่นแบบทรงและเคลื่อนไหวในระยะสั้นแม้ว่าติกิตาก้าจะมีมาตั้งแต่ในยุคของโจฮันครับตำนานกุนซือของบาร์เซโลนาแต่เป๊ปนำมาใช้จนสร้างความโด่งดังอย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามแม้ว่าจะหมดยุคแข้งทองอย่างเมสซี่และโรนัลโญ่ไปแล้วแต่บาร์เซโลนาก็ยังคือบาร์เซโลนาครับคงต้องมีความเก่งกาจอย่างล้นเหลืออย่างแน่นอนแต่เราก็ต้องมาติดตามฟุตบอลทั่วยุโรปว่าจะจบกันอย่างไรสำหรับปีนี้ครับหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตีบ้านเพจด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ